สุดจีค่ะสุดจีค่ะสุดจีค่ะสุดจีมาแล้วค่ะมาแล้วตื่นค่ะตื่นค่ะใครนอนกลางวันอยู่ตื่นค่ะลูกสาวมาค่ะมาฟังไลฟ์แซ่บๆยั่วๆจ้าของแม่ด่วนนะคะสุดจีคุณวีนีสุดจีค่ะมาค่ะมาค่ะแม่ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องของคนหมดใจเรามาอ่านสัญญาณกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะคะมาอ่านสัญญาณกันเนาะมาเลยกดแชร์ให้แม่ก่อนนะคะต่างหูกระแทกตามากเลยพูดเลยนะคะแม่บอกเลยว่าตัดต่างหูออกไปนี่เป็นคนธรรมดานะคะต่างหูมานี่เป็นคนพิเศษนะคะแม่ชอบตรงนี้แม่ชอบความพิเศษนะคะพูดเลยสุดจีค่ะคุณโอปาสุดจีตุ้มหูสวยนะคะบอกเลยว่าสวยวันนี้สวยทั้งวันเลยจ้าชอบมากใช่ไหมคะคุณนนัทใช่ไหมคะเมื่อเช้ายังไปโผล่ที่คอร์ส The Law of Love คอร์สการกุศลอยู่เลยนะคะวันนี้มาโผล่อีกแล้วนะคะแม่เอาพลังมาจากไหนนะแชร์ให้แม่ด้วยนะคะกดแชร์ยั่วๆให้แม่ด้วยนะคะแม่ขอแชร์แป๊บหนึ่งมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละไม่ได้แชร์สักทีอ่ะมาขอบคุณความโสดนะคะความโสดและสดใสของเรานะคะพูดทุกไลน์ค่ะคุณพูดทุกไลน์ค่ะโสดทุกไลน์ค่ะบอกเลยว่าความโสดนะคะต้องประกาศดูออกปะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีหลานบอกหลานมีทุกคนบอกทุกคนว่าฉันโสดนะคะเพราะว่าอะไรทุกคนก็จะนำพาคนโสดมาให้เจอเรานะคะดังนั้นความโสดมันต้องบอกต่อป่ะมันต้องบอกใครโสดในที่นี้บอกเลยว่ากดเลยนะคะกดหัวใจรัวๆมาเลยค่ะกดหัวใจรัวๆมานะคะใครพร้อมกดหัวใจรัวๆมาค่ะใครอยากจะได้สถานะที่ไม่โสดแล้วกดพิมพ์ตรงนี้เลยค่ะโสดพร้อมจีบโสดพร้อมจีบนะคะเข้าใจช่วงนี้เข้าใจคนโสดนะคะโอเคปะขอแชร์แม่ขอแชร์แป๊บหนึ่งแม่พูดเยอะดูความสวยแม่ไปก่อนนะมากันแล้ว15 คนขอบคุณค่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมกดหัวใจมารัวๆเลยค่ะพร้อมกดหัวใจมารัวๆพร้อมกดหัวใจกดหัวเราะมารัวๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะได้เริ่มแล้วนะพร้อมหรือยังอ่ะเดี๋ยวนะแม่แชร์ไปที่กลุ่มแป๊บหนึ่งแชร์ไปที่กลุ่มแป๊บหนึ่งกดหัวใจรัวๆค่ะใครพร้อมกดหัวใจรัวๆนะคะกดหัวใจแม่จะได้เริ่มแล้วนะคะว่าทุกคนตื่นแล้วค่ะแม่พร้อมเรียนแล้วค่ะมาค่ะหัวใจมาค่ะหัวใจมาหัวใจมารัวๆค่ะแม่อยากเป็นลีดหัวใจมารัวๆค่ะมาค่ะหัวเราะกับหัวใจแม่ชอบความสนุกสนานแม่ชอบความรักมาค่ะมาหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆค่ะขอบคุณค่ะตื่นแล้วใช่ไหมคะตื่นฟังแม่ด้วยนะคะ
แม่บ้าพลังนะคะเลิฟค่ะคุณค่ะเลิฟค่ะเลิฟค่ะสุดจีค่ะสุดจีค่ะสุดจีสุดใจนะคะมาค่ะพร้อมแล้วยังพร้อมแล้วขอเลยๆนิดขอเลยๆนิดนึงขอให้แบบสะใจขอให้หมดพลังขอให้สุดใจเอามาค่ะมาค่ะแม่พร้อมแล้วแม่พร้อมแล้วแม่หนูกดหัวใจจนนิ้วหนูล็อกแล้วแม่นิ้วหนูจะล็อกแล้วค่ะแม่พร้อมยังแม่พร้อมแล้วมาแม่ขอใช้อีกโพสหนึ่งเอาละนะคะเรามาดูสัญญาณกันดีกว่าไม่ต้องฟังละเพลงนะคะมาดูสัญญาณกันดีกว่าไม่ต้องฟังละค่ะเพลงเสียเวลานะคะเอามาค่ะมาดูสัญญาณกันดีกว่าแม่สามารถทำเรื่องดราม่าให้เป็นเรื่องตลกได้เป็นความสามารถพิเศษของแม่นะคะเอาละนะคะมีคนอินบ็อกซ์นะคะพูดเลยว่ามีความแบบสะบัดนะคะมีคนอินบ็อกซ์มาว่าแบบว่าอะไรยังไงผู้ชายเปลี่ยนไปอะไรยังไงก็เลยวันนี้จะมาแถลงข่ายให้ฟังว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างนะคะเป็นสัญญาณอะไรบ้างที่เราก็ควรจะเตรียมตัวไว้นะคะแล้วก็มารีเช็คด้วยนะคะคือไม่ได้ว่าอะไรว่าไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเลิกกันหรืออะไรก็ตามนะคะแม่แค่บอกว่าอยากให้ทุกคนน่ะเรียนรู้สัญญาณและจะได้รีบแก้ไขให้เร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องเกิดอาการแบบหวาเวหรือห่างหายกันไปนะเข้าใจมานะคะซึ่งสัญญาณส่วนใหญ่เนี่ยเมย์จะบอกก่อนนะมันเป็นเนเจอร์ของผู้ชายเมย์จะบอกก่อนนะคะมันเป็นเนเจอร์ของผู้ชายว่าผู้ชายนะคะเป็นเพศที่โอเคเก็บความรู้สึกนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะมันจะมีผู้ชาย2ประเภทนะคะผู้ชายประเภทแรกจะเป็นผู้ชายที่แบบว่าสื่อสารตรงว่าเราแบบไม่โอเคแล้วเรานู่นนี่นั่นเราเข้ากันไม่ได้ก็คุยกันตรงๆแล้วก็แยกย้ายสะบัดบ๊อบกลับบ้านนอนนะคะแล้วอีกผู้ชายอีกประเภทหนึ่งที่เป็นประเภทส่วนใหญ่นะคะประเภทส่วนใหญ่คือเมย์จะบอกว่าเป็นผู้ชายประเภทไม่ค่อยแมนเท่าไหร่เข้าใจปะไม่ค่อยแมนเท่าไหร่ดูออกปะคือใครเราเป็นคนจริง2019เราเป็นคนจริงนึกออกปะเราเป็นคนจริงนะคะผู้ชายที่ส่วนใหญ่เลยอะค่ะเขาจะกลัวว่าถ้าเกิดสื่อสารตรงไปกับผู้หญิงว่าเขารู้สึกไม่โอเคแล้วเขาไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นมันจะทำให้ผู้หญิงเองไม่ได้รับการแบบเขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวเนอะปะเตรียมตัวที่จะแบบจะต้องเสียใจคือเขาจะค่อยๆเฟดค่ะเขาจะค่อยๆแบบทำตัวเฟดออกไปจากเราให้แบบเรามีแบบระแคะระคายนิดนึงแบบว่าพอเขาเรียกว่าอะไรระยะทำใจเหรอนึกออกปะคือแบบค่อยๆปล่อยมือนะคะค่อยๆปล่อยมือค่อยๆไปนึกออกปะคือแบบซอฟๆไล่ๆแต่แม่งเจ็บนะคะเจ็บประมาณว่าแบบรู้สึกว่าทำเหมือนประมาณว่ารู้สึกว่ายังรักอยู่ทำไมยังรู้สึกว่ายังรักอยู่ไม่เห็นว่าเธอจะเปลี่ยนไปเลยอยู่ๆเธอก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ความจริงคือเขาเตรียมการมานานแล้วค่ะเขาเตรียมการค่อยๆปล่อยมือเขาเตรียมหยอดสัญญาณมาให้เราแล้วค่ะหยอดแต่ละสัญญาณมาให้เราแล้วแต่ชะนีเองก็ไม่กล้าไม่ใช่ว่าไม่กล้าคือไม่สามารถมองเห็นหรือชัดเจนกับสัญญาณนั้นทีนี้แม่จะฝึกให้หนูฟังสัญญาณนะคะฝึกฟังสัญญาณโอเคปะว่ามีสัญญาณอะไรบ้างนะคะมี 3G 5G 6G หรือเปล่าอะไรยังไงไม่ใช่นะคะสัญญาณที่เขาจะสื่อสารกับเราโดยนี่แหละค่ะ5สัญญาณนี้แหละนะโอเคไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมใช่ไหมโอเคค่ะสัญญาณแรกนะคะสัญญาณแรกนะคะก็คือผิดปกติที่ทำกันอยู่ๆก็ไม่โทรหาโทรวันเว้นวันโทร2 วันครั้งหรือโทรมาน้อยเหลือเกินหรือไม่มีอะไรจะคุยหรือว่าอยู่ๆก็ไม่ค่อยมาหายมีธุระติดงานไม่ว่างนู่นนี่นั่นเริ่มมีสัญญาณออกห่างเริ่มมีอ้างงานไม่ค่อยว่างไม่ว่างติดประชุมนู่นนี่นั่นแม่บอกเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยแม่ไล่เรื่องนี้ค่ะกฎข้อที่3นะคะแม่ซีเครตนิดนึงนะคะแม่ขอกระจายข่าวนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยไลฟ์ในคลาสเรียนการกุศลกฎข้อที่3คือความสำคัญแม่จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คนนั้นคิดว่าเราเป็นคนสำคัญมันจะไม่มีคำว่าไม่ว่างใส่โนปะไม่ว่างใส่
ไม่แบบว่ามันจะไม่มีคำนี้คือถ้าเขารู้สึกว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาจะว่างเสมอเขาจะเคลียร์งานเสมอเข้าใจปะเคลียร์งานเสมอใครที่แบบว่าอยากไปฟังเวอร์ชั่นเต็มนะแบบโหเอเนอร์จีแรงมากในคลาสการกุศลนะคะอินบ็อกมาแม่หนูขอเข้าคลาสหนูต้องทำอะไรบ้างเพราะว่าเป็นคอร์สที่แบบจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เป็นการกุศลค่ะคุณเริ่มต้นที่1 บาทจ่ายเท่าไหร่ก็ได้คุณเรียนแม่ง100 คลิปอะจัดเต็มอัดแน่นแล้วก็เป็นเนื้อหาที่ไม่เคยสอนข้างนอกใน YouTube แม่ไม่ต้องการยอดแชร์แม่ต้องการยอดรักในคอร์สการกุศลและก็จะมีอะไรที่พิเศษเยี่ยมไปหมดเต็มไปหมดเพราะว่าเมย์ต้องการให้คนที่ให้เป็นผู้ให้เมย์ก็ต้องการให้เขาเหมือนกลับคืนมานะนั้นไปฟังนะคะใครที่ยังไม่เข้าดีมากต้องฟังในคอร์สการกุศลนะคะแม่ไม่ต้องการให้คนเข้าเยอะแม่บอกว่าแบบเก๋ๆยิงเก๋ๆอ่ะมาต่อนะคะอันนั้นคนที่สำคัญเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะเคลียร์ทุกอย่างให้เสมอเขาจะแล้วเราผู้หญิงเองก็เขาอาจจะงานยุ่งนู่นนี่นั่นเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ปล่อยเขาไปก่อนนู่นนี่นั่นมันอาจจะเป็นสัญญาณที่เขาพยายามลิงก์กับคุณแล้วนะว่าเขาไม่โอเคเขามีบางอย่างเขามีซัมติงนู่นนี่นั่นดังนั้นเนี่ยคุณต้องรีบเหมือนแบบคุยกับเขาหรือว่าพยายามปรับความเข้าใจเพราะบางครั้งเนี่ยการที่ผู้ชายมาแบบคุยกับคุณตรงๆเนี่ยเขาก็อาจจะเผชิญเกินไปแล้วก็เป็นเพศที่ไม่ได้แบบไม่อยากจะพูดความรู้สึกซะส่วนใหญ่ถ้าคุณเองสามารถเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองก่อนว่าฉันรู้สึกแบบนี้ฉันไม่โอเคนะนี่นั่นทำไมเธอมีอะไรเธอคุยกันไม่ได้หรอก็ต้องปรับจูนกันนะคะอันนี้คือการแบบผิดปกติละเมย์เชื่อว่าเซนส์ผู้หญิงแรงเสมอแต่คุณไม่ควรใช้เซนส์พร่ำเพรื่อคุณควรจะเก็บรายละเอียดดีเทลแล้วก็ค่อยๆละเลียดคุยทีเดียวไม่ใช่แบบผิดปกติทำไมไม่โทรหาเป็นแค่วันเดียวจะเป็นจะตายนึกออกบางทีมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้นึกออกปะแต่ถ้าเป็นบ่อยขึ้นการกระทำเริ่มเปลี่ยนไปพูดดีเหมือนเดิมแต่แม่งการกระทำไม่ตรงกันนะนึกออกปะแม่งแบบสวนทางกันเนี่ยแม่งมีอะไรละมี something wrong ละนึกออกปะโอเคปะควรจะแบบรีบคุยกันเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคือหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ไม่ได้อยากให้คุณเลิกกับใครไม่ได้อยากให้คุณเลิกกันแค่อยากให้คุณปรับความเข้าใจกันไม่อยากให้คุณต้องแบบโป๊ะแตกเจอทุกปัญหาแล้วค่ะที่5 ข้อที่ผ่านที่เมย์พูดเนี่ยหนูเจอทั้งหมดแล้วค่ะแล้วหนูก็แบบอึ้งทึ่งเสียเพราะมันเจอกันมาทีเดียวแบบปึ้งเลยค่ะหนูแบบทรงตัวไม่ได้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้เมย์ไม่อยากให้ทุกคนเจอแบบนี้โอเคปะป้องกันไว้นะคะป้องกันไว้ดีกว่านะคะข้อที่4นะคะข้อที่4ก็ยังบอกว่าข้อที่4แล้ววะยังไม่ถึงข้อที่2นะคะเงียบใส่เงียบใส่นะคะเงียบใส่มันเป็นอะไรที่รุนแรงมากอะหมายถึงว่าแบบเงียบใส่อะมันเป็นอะไรที่มันแอดวานซ์แล้วอะแบบเงียบใส่หมายถึงว่าเฮ้ย1 วันไม่รับโทรศัพท์2 วันไม่รับโทรศัพท์4 วันไม่รับโทรศัพท์นี่คือปล่อยเบอร์แล้วนะนี่คือแบบหายสับสูญแล้วนะนี่คือกะไปลอยๆนี่คือกะไม่สนใจชีวิตใครเลยนี่กะแบบเข้าป่าไปบวชหรือไงหรือยังไงเธออะไรยังไงคือแบบปลงแล้วนะคือสภาวะแม่งปลงแล้วอะคือแบบไม่หวนกลับแล้วอะซึ่งเงียบใส่มี2 กรณีนะคะเงียบใส่หมายถึงว่าเขาเนี่ยอาจจะไปทบทวนว่าตกลงเนี่ยความสัมพันธ์เราเป็นยังไงหรือว่าอยากจะแบบว่าห่างกันสักพักเพื่อที่จะแบบปรับจูนตัวเองให้แบบว่าต้องการคุณต่อไหมหรือว่าหรือคิดว่าแบบมันพอแล้วยุติความสัมพันธ์แล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะมี2 กรณีนี้นะคะแต่ถ้าคือเมย์จะบอกว่าคนที่เพิ่งคบกับไม่คนที่แค่คุยอะค่ะคนที่แค่คุยแบบว่ายังไม่ได้มีสถานะอะไรแบบแค่คุยเราก็สามารถคุยกับคนอื่นได้เขาก็คุยกับคนอื่นได้อะไรประมาณนี้คือแค่คุยอะถ้าเขาเงียบใส่เนี่ยเราต้องปล่อยให้เขาไปก่อนให้เขาแบบไปเคลียร์ตัวเองก่อนบางทีเขาอาจจะไปเคลียร์กับกิ๊กเก่าของเขาหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาขอพิจารณาก่อนว่าเราคือชอยที่ใช่หรือเปล่าที่เขาจะเดินหน้าต่อหรือปัญหาคาราซังของเขาอันนี้ไม่ว่ามันโอเคการเงียบใส่ของคนที่คบกันคนที่คุยกันแค่คุยอ่ะมันโอเคมากค่ะเพราะว่า
มันเป็นสเปซที่แบบเราไม่ใช่เจ้าของเขาอะเราไม่ใช่แบบคนที่เป็นแฟนเขาดังนั้นเนี่ยก็ปล่อยเขาไปก่อนให้เขาคิดได้อะไรสักพักบางคนเป็นเดือนบางคนเป็นอาทิตย์อันนี้ก็ไม่ซีเรียสเมย์ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติถ้าเรารู้สึกดีกับเขาเราก็ทักเขาไปสักอาทิตย์หนึ่งค่อยทักหรือว่าเดือนหนึ่งค่อยทักอันนี้เมย์ว่าโอเคแต่ในสถานะของการเป็นแฟนถ้าเงียบใส่แม้กระทั่ง1 วันนะคะแม้กระทั่ง2 วันเมย์ว่าผิดปกติละมันไม่ควรแล้วค่ะมันอยู่ในสถานะแฟนเนี่ยมันเป็นสถานะที่อย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาคุณควรจะบอกเราว่าเราขออยู่คนเดียวนะอันเนี้ยถ้าเขาบอกว่าเขาขออยู่คนเดียวเขาขอไม่ติดต่อเรา2-3 วันอันเนี้ยโอเคนะคือเขาบอกเขาแจ้งแล้วแจ้งให้ทราบแล้วแต่ถ้าเขาหายไปโดยที่เขาไม่ได้บอกเราเขาไม่ได้ขอเราเขาไม่ได้แบบชัดเจนแสดงว่าเมย์รู้สึกว่าเขาอาจจะหมดใจเขาอาจจะไม่ได้แบบจะอยากไปต่อกับเราแล้วเนาะปะมันก็เลยทำให้แบบว่ามันมี2 กรณีเกิดขึ้นนะลองไปเทียบดูนะคะกับคนที่คบแล้วหรือกับคนที่เพิ่งคุยนะคะแค่คุยดังนั้นเนี่ยมันมีความต่างกันนึกออกปะดังนั้นเนี่ยถ้าเจอคนที่คุยที่คบกันแล้วเงียบใส่นี่อันตรายมากนะคะคือเงียบใส่นี่กะปล่อยเบอร์เลยนะคะกะแบบไปลอยๆเลยนะคะแบบว่าไม่สนใจแล้วอะคือแบบไม่แคร์เราแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะก็ต้องมาปรับจูนกันเมย์เชื่อว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อมันมีการไม่เข้าใจกันมันต้องคุยกันมันต้องปรับจูนกันและอย่างน้อยเนี่ยมันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือความผิดครั้งแรกอ่ะมันไม่ต้องอะไรมากคือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราตรงนี้เราต้องปรับจูนตรงนั้นเขาต้องปรับจูนตรงนี้ไม่รู้สึกว่ามันดีเสียกว่าอีกที่แบบได้ปรับจูนกันได้รู้ว่าฉันควรจะทำอะไรแต่ถ้ามันเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีการดีขึ้นอ่ะไม่ว่ามันไม่โอเคแต่ถ้าครั้งแรกเนี่ยเมย์ขอให้คุณให้อภัยเขาบางทีเขาอาจจะแบบพลาดบางอย่างอะไรก็ตามหรือว่าคุณเองต้องพลาดบางอย่างบางทีมันต้องให้อภัยกันแต่ถ้าเกิดเรื่องราวเจ็บปวดหรือไม่พอใจกันบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยเมย์ถือว่าถ้ามันไม่ไหวก็ต้องปล่อยทางใครทางมันแล้วอะค่ะก็คือต้องปรับจูนคือครั้งแรกอะขอให้แบบได้คุยกันก่อนได้เปลี่ยนนิสัยคือเมย์เชื่อว่าการทะเลาะกันหรือการแบบไม่เข้าใจกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เวิร์กนะคะที่คนจาก2 บ้าน2 ครอบครัวเนี่ยแบบว่าไม่มาจากต่างวัฒนธรรมต่างความคิดนะมันก็ต้องปรับจูนกันอยู่แล้วมันคือสิ่งที่ดีค่ะการทะเลาะกันคือสิ่งที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทะเลาะเรื่องเดิมๆแล้วไม่มีการปรับปรุงตัวเมย์ถือว่าไปเถอะนะคะไปเถอะนะคะเราอาจจะไม่ได้เหมาะกันแล้วก็ได้ดังนั้นเนี่ยคนที่เขารักเราอยู่อะค่ะเขาจะพร้อมที่จะแก้ไขตัวเองในมุมของเขาในสิ่งที่เขาเป็นไม่มากก็น้อยอะมันก็จะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเขาหมดใจแล้วเขาเลือกที่จะแบบเราคุยแล้วว่าเนี่ยเราไม่พอใจตรงนี้เราไม่โอเคแล้วเขาบอกว่างั้นเลิกกันเถอะงั้นพี่คงไม่ได้เหมาะกับน้องหรือน้องคงไม่ได้เหมาะกับพี่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะปรับปรุงตัวอันเนี้ยคือเรายื้อใครไว้ไม่ได้ดังนั้นเมย์บอกเลยว่าทุกการเสียใจทุกความสัมพันธ์ที่มันไม่เวิร์กอ่ะมันต้องปล่อยให้มันเป็นไปทางนั้นได้ตามนั้นเพราะว่าคือบางทีเขาอาจจะรักเราอยู่แล้วเขาก็ออกไปแต่เขาก็อยู่แล้วเขาก็ยังเหมือนคือเขาก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะคือเมย์รู้สึกว่าให้เขาได้ออกไปให้เขาได้ทบทวนตัวเองมันยังดีเสียกว่าแล้วล้างใครไว้ที่แบบเขาไม่ได้อยากอยู่กับเราหรือเขาไม่ต้องการอยู่กับเราหรือว่าล้างใครไว้อย่างเงี้ยไม่ว่าไม่เวิร์กคืออย่างน้อยเนี่ยเขาได้ออกไปจากปัญหานี้แล้วเขาได้อยู่กับตัวเองกันเนี่ยโอเคเนอะป่ะดังนั้นเนี่ยล้างใครไว้ไม่เวิร์กหรอกค่ะคือถ้าคุณรักเขาจริงอ่ะคุณต้องปล่อยเขาถ้าเขาเลือกแล้วคุณต้องปล่อยแล้วปล่อยให้สุดทางคือไปให้สุดทางถ้ามันจะคืนดีกันหรืออะไรก็ตามแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องปล่อยให้แต่ละฝ่ายเข้าสู่สภาวะปกติของตัวเองเข้าสู่การแบบนึกคิดของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่เวิร์กคือเราล้างใครให้รักเราไม่ได้นะ
เราสามารถทำเต็มที่ในพื้นที่ของตัวเราให้ดีที่สุดเราสามารถทำเต็มที่ในการรักตัวเองในการแบบมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนี่คือเราทำเต็มที่แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มไปควบคุมคนอื่นเริ่มไปที่ในการแบบต้องให้คนอื่นทำได้ดั่งใจคุณหรือรักคุณได้ดั่งใจคุณอันนี้เมย์ว่าไม่เวิร์กอันนี้เมย์รู้สึกว่าก้าวไก่แล้วรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขาจริงๆคุณแค่ต้องการให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณรักใครอย่างแท้จริงอ่ะคุณจะกล้าปล่อยเขาไปถ้าเขาเลือกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีของเขาดังนั้นเนี่ยเราต้องคือเมย์อยากให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของคนนั้นนะคะของคู่ของคุณของคนที่เขาหมดใจแล้วเราเคารพการตัดสินใจแล้วปล่อยให้เขาเดินต่อมันอาจจะเสียใจนะอาจจะเจ็บแต่มันจบเว้ยไม่ใช่มันไปราคาซังแบบว่ายื้อกันไปอยู่นั่นแหละแทนที่เราจะไปเจอคนใหม่ๆเขาไปเจอคนใหม่ๆมันกลับต้องเจ็บปวดเหมือนรอคอยให้เขาดีขึ้นรอเขาให้เราดีขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ว่าไม่เวิร์กต่างคนต่างไปดีขึ้นในเวของตัวเองแล้วกลับเข้ามาเหมือนเดิมอันนี้ยังดีกว่าอีกนะคะอันนี้ไม่ว่ามันเวิร์กกว่าดังนั้นเนี่ยเราแมนพอเรากล้าพอที่จะถ้ายูเรียกว่ายูโอเคแล้วยูก็ไปเราก็โอเคอยู่ในพื้นที่ของเราแล้วเราก็สนุกสนานเรามีความสุขในพื้นที่เราดังนั้นเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วนะคะถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่คือมันจะบอกอย่างนี้นะคะคนที่เขารักเราอะถึงเราไล่เขาไปให้ไกลถึงเราไม่สนใจเขาถึงเราแบบว่าไม่ให้ความสำคัญเขาก็จะอยู่แต่คนที่เขาไม่รักเราแล้วอะค่ะต่อให้เราอ้อนวอนกราบกรานยื้อเขาไว้ถ้าคนมันจะไปมันก็คือจะไปดังนั้นน่ะไม่ได้มีเหตุผลใดที่เราจะต้องยื้อใครไว้เรายื้อได้สุดทางของเราเท่านั้นพื้นที่เราแค่เนี้ยเรายื้อได้พื้นที่เราแค่เนี้ยพื้นที่สุดทางมือเราเอื้อมแล้วอ่ะมันยื้อไว้ไม่ได้แล้วนะคะเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยเราต้องแมนพอที่จะเคารพในการตัดสินใจของเขาเรารักมากก็จริงค่ะแต่ในเมื่อเขาไม่ได้รักเรากลับมันก็คือไม่มีความบาลานซ์แล้วนะเขาต้องรักเราต้องรักเขาอันนี้คือความบาลานซ์ในชีวิตคู่นะคะที่เราต้องการไม่ใช่หรอเราต้องการคนที่รักเราให้ความสัมพันธ์กับเราให้ความสำคัญกับเราดูแลเราใส่ใจเราไม่ใช่หรอหรือเราต้องการคนที่เรารักเขาแต่เขาไม่สนใจเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไม่เวิร์กแน่นอนนะคะไม่เวิร์กแน่นอนไม่โอเคเลยนะคะโอเคไหมคะกฎข้อนี้โอเคไหมคะนะคะดังนั้นเนี่ยเราควรจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเงียบใส่อะคือถ้าเงียบใส่แบบนี้มันไม่โอเคแล้วอะมันควรจะแบบมันต้องมีซัมติงมากๆที่ลึกดีๆมากๆเพราะว่าเมย์เชื่อว่าคนที่แบบดีมาตลอดแล้วมาเงียบใส่แบบเนี้ยเมย์เชื่อว่ามันต้องมีบางอย่างแล้วเขาต้องเก็บงำอะไรบางอย่างแล้วเมย์รู้สึกว่าถ้าไม่ไหวก็ออกไปเถอะนะคะเมย์เชื่อแบบนั้นนะคะข้อที่2อันนี้เป็นบ่อยอันนี้เป็นเคสกับนี่ผู้ชายชอบทำบ่อยแต่ว่าจะเป็นผู้ชายไทยดิบๆหน่อยนะคะก็คือว่าก็จะมีอาการก้าวร้าวใส่ก้าวร้าวบ่อยมากคุยอะไรก็ไม่ค่อยถูกหูเลยหรือแบบแค่โทรไปหากินข้าวหรือยังเขาก็จะตะคอกกลับว่าโทรมาทำไมไม่รู้เหรอทำงานอยู่นี่นั่นเขาจะก้าวร้าวเขาจะเกลียดกราดเกรี้ยวเขาจะแบบไม่พอใจแบบคุยอะไรก็ไม่เคยพอใจไม่เคยดีคือทำอะไรก็ไม่เคยดีทำอาหารให้ก็ไม่เคยอร่อยทั้งที่ปกติแต่ก่อนก็เป็นคนดีมาตลอดอันนี้ก้าวร้าวใส่เกลียดกร้าวใส่เนี่ยเมย์มีเซนส์นะคะเมย์มีเซนส์และคาดการว่า 60% เนี่ยเขามีคนอื่นคือการที่ผู้ชายทำแบบนี้มันเหมือนกับการที่เขาเนี่ยพยายามที่จะไม่ให้คุณเนี่ยรู้สึกดีกับเขามันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแย่กับเขาเรื่อยๆแล้วมองเขาว่าแบบเขาเป็นคนเลวก็ได้เขาเป็นคนไม่ดีก็ได้ให้มองเขาให้มันสุดทางที่คุณรู้สึกเลยบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นก็ได้แต่ที่เขาทำเพราะว่าอะไรมันจะทำให้คุณตัดใจได้และทำจนแบบว่าจนให้ผู้หญิงรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอยู่กับคนแบบนี้ไม่ไหวแล้วทำไมเขาต้องย่ำยีทำให้เราเจ็บปวดขนาดนี้ทำไมเขาดีมาตลอดทำไมเขาต้องทำกับฉันแบบนี้มันมีซัมติงอะค่ะมันมีซัมติงที่ผู้ชายอยากจะเลิกกับคุณแล้วก็ผู้ชายที่แสดงออกแบบนี้กับคุณคือเขารู้สึกว่าถ้าจะเลิกกับคุณคือคุณดีมาตลอดนึกออกปะคุณดีมาตลอดแล้วอยู่ไปเลิกกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับแบบทำไมคุณก็จะมีคำถามว่าทำไมฉันผิดตรงไหน
ทำไมเธอมาเลิกกับฉันเธอก็ดีฉันก็ดีไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเลวใส่คุณเขากราดเกลี้ยวเขาก้าวร้าวใส่คุณเนี่ยค่ะแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยคุณก็จะตัดใจจากเขาง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็ดีแล้วแหละเลิกกันเร็วๆแบบนี้ให้มันไปเถอะคือเมย์เชื่อนะเมย์เชื่อนะว่าการที่เลิกทั้งที่ยังรักอ่ะมันเจ็บปวดมากคือเลิกทั้งที่เขาดีมากเราดีมากทุกอย่างดีมากมันเจ็บปวดมากมันเจ็บปวดนะมันเหมือนกับเขาเสียชีวิตโดยกระทันหันโดยที่แบบเรายังไม่ได้ล่ำลาคือเรายังรักกันอยู่มันอารมณ์แบบนั้นแต่การเลิกเพราะว่าแบบเขาเลวเขาไม่ใส่ใจเราเขานู่นนี่นั่นมันเจ็บปวดมันเจ็บปวดน้อยกว่ามันแบบรู้สึกว่าแบบก็ดีแล้วแหละที่เลิกกันจะได้รู้ท่าแท้ว่าเขาเป็นยังไงก็ดีแล้วแหละคนแบบนี้คบไปเป็นพ่อของลูกไม่ได้หรอกเราจะรู้สึกแบบนี้เขารู้สึกว่าเราจะรู้สึกแบบนี้ผู้หญิงจะรู้สึกอย่างนี้คือผู้ชายอ่อนแอเกินไปที่จะกล้าบอกเลิกตรงๆดังนั้นบางทีเขาอาจจะต้องทำฉุนเฉียวก้าวร้าวเพื่อไม่พอใจหรือบางเคสก็เป็นจริงๆค่ะผู้ชายรู้สึกไม่ไหวกับคุณไม่โอเคกับคุณเบื่อคุณไม่ชอบคุณแล้วหมดรักแล้วอย่างเงี้ยก็ก้าวร้าวใส่ก็เป็นจริงๆดังนั้นเนี่ยมันมีทั้ง2โซลูชันก็คือเขาแซงเป็นแบบคนเร็วๆให้คุณจะได้หมดใจเร็วๆ2เขาเป็นจริงๆเขาแบบเป็นตัวตนของเขาแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเคสที่เขาแซงหรือเคสที่เขาเป็นจริงๆเมย์บอกเลยว่าคุณต้องเห็นความจริงตรงหน้าว่าโอเคเขากราดเกลี้ยวจริงๆเขาไม่สนใจเราจริงๆเขาชัดเจนแล้วแหละที่เขาจะเลิกกับเราลุงคุณต้องปล่อยเขาไปอ่ะคือต้องรักตัวเองคือคนที่รักตัวเองเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองต้องทนกับสภาวะแบบนี้เจ็บปวดแบบนี้ต้องให้คนมาดูถูกถากถางทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายกราดเกลี้ยวใส่กับเราแบบนี้ดังนั้นคนที่รักตัวเองจริงๆจะไม่ยอมทนกับเรื่องแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่คือครั้งเดียวก็เกินพออ่ะเอาจริงอย่างเลดี้เมย์เนี่ยนะคะท่านนอกใจหรือทำลายร่างกายแม้แต่ครั้งเดียวนะคะแม้แต่ครั้งเดียวหลังแหวนหรืออะไรเงี้ยหรือแบบการนอกใจครั้งเดียวเมย์ตัดชึบเลยเมย์สามารถเดินออกไปได้สวยๆเลยเมย์สามารถไม่คบกับคนนี้ต่อเลยเพราะเมย์รู้สึกเมย์ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองและเมย์รู้สึกว่าครั้งเดียวเนี่ยมันก็เจ็บเกินพอเมื่อไหร่ที่เขาเลือกคนอื่นเมื่อไหร่ที่เขากล้าทำลายผู้หญิงอ่ะมันไม่ควรเหมาะจะมาเป็นแฟนของเราแล้วอะมันไม่ควรเหมาะมันไม่ควรที่จะให้อภัยเลย2ข้อนี้ของผู้ชายที่เมย์รับไม่ได้คือการทำลายผู้หญิงกับการนอกใจเมย์รับไม่ได้เลยนะคะโอเคป่ะคะอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะคะก็คือแบบกราดเกลียวแบบว่ามึนใส่แบบทำร้ายจิตใจอะไรก็ตามนะคะข้อที่ข้อที่4นะคะไม่ใส่ใจดูแลไม่ใส่ใจดูแลนะคะอยู่ๆก็หายไลน์ไม่ตอบนะคะอยู่ๆก็ไม่มากินข้าวด้วยไม่มาดูแลไม่เทคแคร์ไม่แบบว่าไม่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุยกันนิดเดียวคืออารมณ์แบบเป็นแฟนเพราะหน้าที่อ่ะคุณเข้าใจปะเป็นแฟนเพราะหน้าที่เวลานี้ต้องโทรหาแล้วก็โทรหาคุยกันไม่มีเรื่องคุยก็วางสายแบบทั้งวันไม่มีอะไรคุยก็คุยเพราะหน้าที่ทำไปอย่างนั้นเนี่ยทำไปอย่างนั้นเนี่ยเป็นแฟนเพราะหน้าที่อ่ะคือยื้อกันไปแบบเนี้ยสุดทางยื้อไปอย่างนั้นอ่ะแบบแค่ทำเพื่ออะไรเพราะรอวันเลิกอ่ะคือไม่กล้าตัดสินใจเองอ่ะคือแบบรอให้ผู้หญิงแบบไม่ไหวแล้วนะเว้ยไม่ไหวแล้วนะถ้าอยู่จะมาเป็นแฟนแบบเพราะหน้าที่แบบนี้นะคะไม่จะบอกเลยนะการที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยไม่ควรทำเพราะหน้าที่ไม่ควรเวลานี้ต้องโทรหาแฟนเวลานี้ไม่ควรถ้าคุณคิดถึงคุณโทรหาเขาได้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเขาคุณติดต่อเขาเลยถ้าคุณแบบอยากบอกรักคุณบอกรักเลยคือไม่ใช่ว่าเวลานี้เราต้องโทรหาคือมันพอมันทำเป็นหน้าที่มันไม่ใช่ความรักอ่ะมันคือสิ่งที่คุณต้องทำเพราะคิดว่าเอาแค่คุณคิดว่าเป็นคำว่าเป็นหน้าที่อ่ะหน้าที่เครียดทันทีเลยนะแบบไม่อยากทำถ้ารู้สึกว่าทำเพราะหน้าที่แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นแฟนกันถ้าคุณทำเพราะแพชชั่นคุณทำเพราะการรักเขาคุณทำเพราะว่า
คุณอยากให้สิ่งดีแก่เขาคุณทำเพราะว่ารู้สึกดีกับเขาเนี่ยมันเวิร์กกว่านี่มันคือความรักแต่เมื่อไหร่คุณเลือกที่จะทำเพราะหน้าที่ไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยพอคิดถึงหน้าที่แม่งเหนื่อยเลยคือจะทำแบบจะตอบข้อความจะโทรหาแม่งเหนื่อยก่อนไม่ใช่แล้วเขาไม่ใช่ความรักของคุณแล้วหรือคุณเองก็รู้สึกหมดใจกับเขาแล้วนึกออกปะถ้าทำเพราะหน้าที่เนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันเป็นสัญญาณแล้วว่ามันไม่ใช่สัญญาณแบบหมดใจหมดไฟกับคุณแล้วหมดแพชชั่นกับคุณแล้วเข้าใจไหมคะมันถึงมีคำพูดว่าหมดแพชชั่นเพราะว่าอะไรถ้าหมดหน้าที่เนี่ยมันเป็นการทำงานมันเป็นอะไรที่แบบมันต้องทำเนี่ยแต่ถ้าหมดแพชชั่นมันคือสิ่งที่ลิงก์กับความสัมพันธ์หมดแพชชั่นหมดความรักมันลิงก์กันแบบนี้นะคะนั่นแหละอย่าทำอะไรเพราะหน้าที่นะคะถ้าแบบเขาไม่ใส่ใจดูแลเนี่ยแสดงว่าแบบมี something wrong นะคะหรือบางทีเขาติดเกมติดอะไรมากจนเกินไปไม่ได้ใส่ใจคุณอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถปรับจูนคุยกันได้แต่ถ้ามันหนักอึ้งเกินไปทุกอย่างอ้างเรื่องงานอ้างเรื่องแบบเหมือนแบบเราเป็นตัวรั้งท้ายตัวที่ไม่ได้แบบไม่ได้สำคัญอะไรกับเขาอันนี้เมย์ว่าไม่เวิร์กเลยนะเป็นแบบเป็นตัวแถมคือเอาง่ายๆเป็นของตายนึกออกปะคือแบบไม่ว่าผู้ชายจะคิดถึงคุณตอนไหนก็ได้แบบว่ายังไงคุณก็รอเขาเสมออะไรประมาณนั้นคือสภาวะของตายเนี่ยเป็นสภาวะโคตรน่าเบื่อเลยเป็นสภาวะที่ผู้ชายชอบตัดใจจากเราได้ง่ายมากดังนั้นเมย์เคยบอกว่าอย่าทำตัวเป็นของตายนะคะสภาวะของตายนี่อันตรายมากๆนะคะซึ่งถ้าคุณไม่อยากเป็นของตายแนะนำให้เรียนคอร์สจริตนางพญานะคะคุณจะแบบแซบนะคะคุณจะแบบเลิกค่า10 ระดับเลยนะคะในคอร์สจริตนางพญานะคะไปดูรายละเอียดคอร์สได้นะคะแล้วก็ในคอร์สที่แอดวานซ์ขึ้นมาอีกนะคะที่คุณสามารถเทรนสมองผู้ชายสั่งจิตผู้ชายคุณสามารถลงลึกรู้ความนึกคิดของเขาคือจะเป็นคอร์สที่แบบโอ้โคตรอัจฉริยะเลยนะคะคือเป็นคอร์สที่แบบถ้าคุณรู้เรื่องผู้ชายถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของเนเจอร์ของผู้ชายคุณแม่งจะเข้าใจความรักเพราะอะไรเวลาที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดีมันมีอยู่2 อย่าง1คุณเข้าใจความรัก2คุณเข้าใจเนเจอร์ธรรมชาติของเพศที่คุณสนใจเพราะเพศหญิงคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่เพศชายคุณไม่มีวันรู้จากเขาหรอกดังนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าลึกซึมลึกไปถึงสิ่งที่เขาเป็นรู้จักเขารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนึกออกปะคุณต้องเข้าไปรู้เรื่องนี้แล้วก็ทุกอย่างที่ผู้ชายสนใจเรื่องต่างๆเรื่องบนเตียงเรื่องอะไรก็ตามเรื่องในคอร์สนี้จะแบร์ไตหมดเลยคุณจะได้เคล็ดลับนะคะในการสั่งจิตในการที่คุณจะได้เข้าไปนั่งในใจเขาเป็นคอร์สแอดวานซ์จากจริตนางพญาคือจริตนางพญาเป็นคอร์สที่แบบว่าเลอค่า10 ระดับแต่อีกขั้นกว่าคือเลอค่ายังไงสั่งผู้ชายด้วยหางตาสั่งผู้ชายในสิ่งที่ผู้ชายเขายอมสิโรราบอยากจะทำให้โดยที่เราแม่งไม่เหนื่อยเลยแบบคือสั่งจิตมันคือการสั่งจิตจริงๆมันคือการเทรนสมองจริงไม่จำเป็นต้องปากเปียกปากแฉะเพื่อจะบอกว่าผู้ชายต้องทำสิ่งนี้ผู้ชายต้องทำสิ่งนั้นคุณจะรู้แม่งลึกลงไปอีกนะคะแล้วคอร์สเนี่ยรับเพียง20 คนรับเพียง20 คนเท่านั้นนะคะออนไลน์ก็เช่นเดียวกันใครสนใจอินบ็อกซ์มาได้เลยในคอร์สสั่งจิตผู้ชายหรือคอร์สเทรนสมองผู้ชายเรียนวันที่25-26นี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสนใจอินบ็อกซ์มาราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ 12,000 บาทนะคะจาก 39,000 เฉพาะคนที่ดูไลฟ์นี้นะคะเฉพาะคนที่ดูวิดีโอคลิปนี้นะคะจำกัดเพียง3 ท่านเท่านั้น3 ท่านเท่านั้นเพราะตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วรับเพียง20 คนเท่านั้นบอกเลยค่ะว่าไม่ควรพลาดคอร์สนี้นั่นนะไม่ควรพลาดเลยนะคะเป็นคอร์สที่แบบเจอตัวกับเลดี้เมย์เลยนะคะเจอตัวเป็นๆเลย2 วันเต็มโอเคป่ะคะนะคะสนใจอินบ็อกซ์มาเลยนะคะเอามาข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วเขาไม่เห็นความสำคัญของเราเลยเขาไม่เห็นความสำคัญของเราเลยอันนี้เจ็บปวดนะคะอันนี้เจ็บปวดคือเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์เนี่ยลงลึกถึงการไม่เห็นความสำคัญกันแล้วเนี่ยนะมันก็คือการบอกเลิกไกลๆที่ชัดเจนที่สุดนะคะ
มันคือการบอกเลิกที่ชัดเจนที่สุดคือไม่สนใจเธอไม่สำคัญเหมือนฉันอยู่ตรงเนี้ยแต่คุณไม่เคยเห็นเลยคุณมองข้ามหัวฉันไปเจ็บปวดมะเจ็บปวดอารมณ์แบบมีแฟนเหมือนไม่มีอ่ะคือแบบมีเราอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคยเห็นความสำคัญไม่เคยคิดว่าสำคัญด้วยแบบก็แค่มีเธออยู่อ่ะไม่มีเธออยู่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรไม่มีเธออยู่ฉันก็อยู่ได้คือเนี่ยคือสภาวะที่แบบไม่ไหวแล้วนะนี่ปลายเรื่องแล้วนะนี่คือแบบไม่เห็นความสำคัญนี่คือจบแล้วนะดูออกปะเมื่อไหร่ที่ไม่เข้าใจยังพอคุยกันได้ไม่รับสายยังพอคุยกันได้แต่ไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นหัวเนี่ยนะมันเจ็บปวดนะคะมันยิ่งแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่ายากที่จะยื้อแล้วอะยากที่จะคุยต่อแล้วอะยากที่จะแบบปรับจูนกันแล้วค่ะเมื่อไหร่ที่แบบเธอก็ไม่เห็นสำคัญกับฉันเธอจะอยู่หรือเธอจะไปฉันก็อยู่ได้ฉันก็ยังแบบแฮปปี้กับชีวิตอยู่อันเนี้ยนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีแฟนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวรู้สึกว่าทำไมมันเหงายิ่งกว่าอยู่คนเดียวทำไมเหงายิ่งกว่าอยู่กับเพื่อนวะทำไมเหงายิ่งกว่าแบบตอนที่ฉันเป็นโสดวะเนี่ยมันไม่มีความสำคัญให้กันและกันแล้วอ่ะมันคือทางตันของความสัมพันธ์แล้วอ่ะมันคือจุดจบแล้วค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยนี่คือ5สัญญาณนี่คือ5สัญญาณที่บอกว่าเขาหมดใจเขาหมดพลังเขาเปลี่ยนไปเขาหมดแพชชั่นกับคุณลองกลับไปรีเช็คดูแล้วถ้าคุยกันได้รีบคุยรีบจูนกันจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาใหญ่โตเลิกกันมโหฬารขนาดนี้นะคะจะได้แบบว่าได้รับมือกันได้เต็มที่แต่เมย์เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เรามีความสัมพันธ์เนี่ยอย่าลืมนะเมย์ชอบคำนี้มากนะคะเมื่อกี้เพิ่งแบบว่าคุยในคอร์สThe Law of Love นะคะจะบอกคำว่า3คำนี้นะคะความรักความเบิกบานความจริงนะคะก็คือ joyful true love นะคะ joyful true love นะคะก็คือความเบิกบานความจริงและความรักนะคะใช้ชีวิตด้วยjoyful true love นะคะด้วย3สิ่งนี้เมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณมี3สิ่งนี้คุณแฮปปี้ก็ขอให้คบต่อแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วคุณต้องกลับมา joyful true love กับตัวเองกลับมาจอยชีวิตของตัวเองกลับมารักตัวเองให้เต็มที่เพราะว่าเมย์เชื่อเสมอว่าคุณให้พลังทุ่มเทกับตัวเองได้เมื่อไหร่คุณรักตัวเองได้เมื่อไหร่คุณก็จะได้เจอรักแท้เร็วขึ้นเมื่อนั้นรักตัวเองได้เมื่อไหร่รักแท้เกิดขึ้นได้เมื่อนั้นดังนั้นเนี่ยมันมี3สิ่งนี้แหละที่คุณจะบอกกับตัวเองที่จะเป็นสัญญาณที่ทำให้คุณได้ไปต่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ3สิ่งนี้ต้องนำทางคุณ joyful true love โอเคปะนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเมย์ขอจบคลิปนี้นะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะคะขอให้ทุกคนนำสิ่งที่เมย์พูดไปลองไปปรับใช้ดูอะไรดีก็นำไปใช้อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะแล้วก็พอทุกคนได้พิจารณาได้อ่านสัญญาณอย่างถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วเจอกันไลฟ์หน้ากับ Lady May ผู้มีแพชชั่นนะคะผู้หมกมุ่นทั้งด้านความรักนะคะขอให้ทุกคน joyful true love กับชีวิตให้มากที่สุดแล้วรักตัวเองให้มากที่สุดรักแท้จะเกิดขึ้นได้เมื่อนั้นค่ะสำหรับวันนี้Lady Mayขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันไลฟ์หน้ากดติดตามให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะBye